วัสดีค่ะกระเป๋าใบนี้นะคะทรงถังยายจ๋าเลือกใช้เป็นตัวไหมปอมๆกับเชือกร่มนะคะจะนำไหม2ชนิดที่ไม่เหมือนกันนะคะมาผสมผสานกันค่ะไหมปอมๆลักษณะเขานะคะก็จะเป็นปอมๆเล็กค่ะเดี๋ยวยายจ๋ามีแนะนำร้านไว้ให้นะคะส่วนเข็มจะใช้5/0แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบลักษณะของไหมนะคะเปลี่ยนประเภทไหมได้เลยนะคะ ลักษณะของก้นกระเป๋าจะเป็นแผ่นวงกลมนะคะ เราเริ่มที่เมจิกลิงแล้วแถวที่1ให้เริ่มที่1โซ่ค่ะ แล้วถักลายซิงเกิลโครเชต์ลงไปในเมจิกลิงนะคะ แถวที่1เราจะเริ่มต้นที่6ครั้งค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะก็ให้ทำการรูดปิดรูตรงกลางแล้วจบแถวกับหลักที่1ได้เลยค่ะ เริ่มต้นแถวที่2นะคะ1โซ่เสร็จแล้วนะคะเราจะถักลงไปในทุกๆหลักค่ะหลักละ2ครั้งเมื่อถักครบแถวนะคะจำนวนหลักจะเพิ่มขึ้นจาก6จะเพิ่มเป็น12หลักนะคะเมื่อถักวนครบแล้วนะคะเราจบแถวเหมือนกันในทุกๆแถวนะคะกับหลักที่1ค่ะให้ทำการสลิปสติ t นะคะหรือเลื่อนห่วงจบแถวได้เลยค่ะ ขึ้นต้นแถวที่3ค่ะเหมือนเดิมนะคะเริ่มต้นทุกๆแถว1โซ่สำหรับแถวนี้นะคะให้ถักหลักที่1จำนวน1ครั้งแล้วหลักที่2นะคะเราจะถัก2ครั้งนะคะลงในหลักเดียวกันเราก็จะถักแพทเทิร์นนี้นะคะ1 2วนไปทั้งหมด6ชุดแล้วก็จบแถวได้เลยค่ะมาต่อแถวที่4นะคะแถวที่4เราจะทำหลักละ1ครั้งนะคะไปจำนวน2หลักค่ะ2หลักนะคะ2หลักแรกหลักละ1ครั้งแล้วเราจะไปถัก2ครั้งนะคะในหลักที่3ค่ะหลักที่3นะคะถัก2ครั้งค่ะเพราะฉะนั้นแพทเทิร์นสำหรับแถวนี้นะคะก็คือ1 1แล้วก็2ค่ะมาต่อกันแถวที่5ค่ะแถวที่5นะคะแพทเทิร์นก็จะเป็นหลักละ1ครั้งนะคะทั้งหมด3หลัก แล้วเราจะถัก2ครั้งลงในหลักที่4ค่ะเราก็ทำวนไปนะคะ6ชุดเมื่อจบแถวนี้จำนวนหลักจะเพิ่มขึ้นเป็น30หลักนะคะสำหรับแถวนี้นะคะเราต้องการลบมุมแหลมนะคะเราก็จะปรับแพทเทิร์นนะคะเมื่อเราขึ้น1โซ่เสร็จแล้วนะคะหลักแรกนะคะเราจะถัก2ครั้งเลยนะคะลงไปในหลักที่1ถักซิงเกิลโครเชต์ลงไป2ครั้งนะคะอันนี้เพื่อเป็นการลบมุมแหลมนะคะแล้วก็ถักต่อหลักละ1ครั้งค่ะเราจะถักไปทั้งหมด4หลักนะคะซึ่งก็จะทำให้มุมแหลมตรงนี้นะคะเขาก็จะมนเป็นการลบมุมนะคะลบมุมแหลมแล้วก็ชุดที่2ค่ะเหมือนกันค่ะขึ้นหลักแรกนะคะถัก2ครั้งค่ะแล้วก็ต่อด้วยหลักละ1ครั้งไป4หลักนะคะแถวนี้ยายจ๋าทำให้ดู2ชุดนะคะที่เหลือก็คืออีก4ชุดเพื่อนๆถักต่อนะคะเหลี่ยมเขาตรงมุมแหลมนะคะเขาก็จะหายไปนะคะตรงนี้เพื่อนๆดูนะคะเขาก็จะหายไปก็ถักให้ครบค่ะมาต่อกันแถวที่7นะคะแถวที่7เราก็กลับมาที่เริ่มหลักละ1ครั้งนะคะ
เหมือนเดิมนะคะ หลักละ1ครั้งสำหรับแถวนี้ หลักละ1ครั้งเราจะถักไปทั้งหมด5หลักค่ะ แล้วเราจะมาถัก2ครั้งนะคะ ลงในหลักที่6ค่ะ เพื่อนๆก็ถักไปทั้งหมด6ชุดนะคะ ถักวนไปได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะวนไปให้จบแถวสำหรับแถวต่อไปนะคะยายจ๋าขอเขียนเป็นแพทเทิร์นนะคะเพื่อนๆแคปหน้าจอแล้วถักต่อได้เลยค่ะเราจะถักทั้งหมด13แถวนะคะลักษณะตรงนี้นะคะยายจ๋าวัดให้ดูค่ะถ้าถักตามยายจ๋านะคะ13แถวความกว้างของก้นกระเป๋าใบนี้นะคะวัดเป็นหลักนิ้วนะคะจะอยู่ที่ประมาณ5นิ้วครึ่งค่ะความกว้างนะคะเสร็จแล้วต่อไปก็ง่ายแล้วค่ะไม่ยากนะคะเราจะถักแถวตัวกระเป๋านะคะนับตั้งแต่แถวที่14ไปนะคะถักหลักละ1ครั้งขึ้นไปนะคะเป็นทรงถังได้เลยค่ะลายซิงเกิลโครเชต์นะคะเราสำหรับแถวนี้นะคะเราจะถักด้วยตัวเชือกล่มสีเดียวก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะไปถัก2เส้นควบในแถวต่อไปนะคะแถวนี้ให้เพื่อนถักต่อให้จบแถวก่อนได้เลยค่ะสำหรับการจบแถวนะคะยายจ๋าใช้สลิปสติ t จบลงไปในทุกๆแถวค่ะแต่ถ้าเพื่อนๆจะถักเป็นวนเป็นก้นหอยไม่ต้องจบแถวก็ได้นะคะสำหรับทรงนี้เพราะว่าเราใช้ลายเดียวกันตลอดทั้งใบนะคะทีนี้มาแถวที่2ของตัวกระเป๋านะคะหรือแถวที่15ยายจ๋าจะเริ่มผสมสีนะคะจะใช้ไหมปอมๆมาถักควบกับตัวเชือกล่มนะคะสำหรับตัวเชือกปอมๆไหมปอมๆอันนี้นะคะถ้าเพื่อนๆสนใจเดี๋ยวยายจ๋ามีแนะนำร้านค้าไว้ให้นะคะที่หน้าคลิปนะคะเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะคะหรือถ้าไม่เห็นที่หน้าคลิปนะคะก็สามารถดูในรายละเอียดเพิ่มเติม ที่ใต้คลิปนะคะเขาจะมีลิงก์แนะนำไว้ให้นะคะเพื่อนๆก็ลองกดเข้าไปดูก่อนได้เลยค่ะถ้าสนใจก็กดสั่งซื้อนะคะถ้าไม่สนใจก็ไม่เป็นไรค่ะเราก็กลับมาถักลายธรรมดาเลยค่ะซิงเกิลโครเชต์ปกติเลยค่ะทีนี้นะคะในการถักลายปอมๆเพื่อนๆก็อาจจะต้อง ใช้เทคนิคนิดหนึ่งนะคะในการที่พยายามถ้าถึงจังหวะที่เขาสามารถดึงตัวปอมๆเขาออกมาให้เห็นด้านนอกได้นะคะก็ดึงขึ้นมานะคะแต่ถ้าไม่ได้ก็เขาก็จะไปหลบอยู่ข้างในเราไม่ต้องให้โชว์ทุกปอมๆนะคะเพราะเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปนะคะก็สลับกันไปมาค่ะอันนี้แล้วแต่ เพื่อนๆนะคะเทคนิคแบบนี้นะคะคือเราดึงขึ้นมานิดนึงเขาก็ออกมาแล้วนะคะถ้ามันอยู่ในจังหวะที่สามารถดึงได้นะคะตรงนี้นะคะเพื่อนๆถักต่อได้เลยนะคะถ้าเพื่อนๆรับชมมาถึงตรงนี้แล้วนะคะก็ไม่ยากแล้วค่ะทรงนี้นะคะถักขึ้นไปเรื่อยๆนะคะความสูงของถังก็อยู่ที่เราต้องการได้เลยค่ะก่อนที่เพื่อนๆจะถักต่อนะคะเดี๋ยวจะรบกวนขอกำลังใจนิดนึงค่ะ รบกวนช่วยกดไลค์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์นะคะให้ช่องยายจ๋าด้วยนะคะเผื่อให้เพื่อนๆคนอื่นได้เห็นช่องยายจ๋านะคะยายจ๋าขอบคุณนะคะสำหรับน้ำใจที่ส่งมาให้นะคะแล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อาจจะเพิ่งเข้ามารับชมคลิปของยายจ๋านะคะถ้าชื่นชอบนะคะก็อย่าลืมกดติดตามนะคะพร้อมกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเวลายายจ๋าลงคลิปใหม่นะคะเมื่อเราถักวนมาจบแถวแล้วนะคะลักษณะที่ได้ค่ะเ
เขาก็จะมีทั้งข้างในข้างนอกนะคะ ที่ปอมๆเขาจะโชว์ขึ้นมาอันนี้นะคะ แล้วแต่จังหวะค่ะ แต่ก็ไม่ต้องให้โชว์ออกมาเยอะมากนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันละลานตาเกินนะคะ เพื่อนๆน่าจะพอถักได้แล้วนะคะสำหรับใบนี้นะคะ ความยากก็คืออยู่ที่ตอนแค่ตรงเริ่มก้นกระเป๋าแผ่นวงกลมนะคะ ที่เราจะให้มันเป็นวงกลมยายจ๋าใส่แพทเทิร์นไว้ให้แล้วนะคะ ยังไงเพื่อนๆถักตามได้เลยค่ะไม่ยากนะคะ ต่อจากนี้นะคะเพื่อนๆก็ถักต่อได้เลยค่ะ อันนี้ความสูงอยู่ที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะคะเดี๋ยวจะถักขึ้นมาจนถึงแถวที่จะใช้2เส้นควบแล้วนะคะ ได้ความสูงที่ต้องการแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าเมื่อเราได้ความสูงที่เราต้องการแล้วนะคะจะมีขั้นตอนต่อยังไงนะคะ อันนี้เราก็ ก่อนที่เราจะเลื่อนห่วงนะคะ เดี๋ยวยายจ๋าวัดให้ดูค่ะว่ายายจ๋าถักขึ้นมาสูงเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้นะคะ ก่อนที่จะจบแถวค่ะเผื่อเพื่อนๆอยากจะใช้ความสูงเท่าที่ยายจ๋าเหมือนกันนะคะ เดี๋ยววัดให้ดูค่ะยายจ๋าถักขึ้นมานะคะ เดี๋ยววัดเป็นหลักนิ้วนะคะ จะขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ5 นิ้วครึ่งค่ะ ความสูงนะคะเพื่อนๆปรับความสูงได้เลยนะคะ ถ้าต้องการสูงกว่านี้ก็ถักแถวเพิ่มขึ้นไปได้เลยค่ะ ความสูงต่อไปนะคะ ตรงนี้ยายจ๋าจะถักเหลือแค่ใช้เชือกล่มเส้นเดียวนะคะ ตัวปอมๆจะไม่ใช้แล้วนะคะ เพื่อที่จะเบรกความเป็นปอมๆออกไปนิดนึงนะคะยายจ๋าก็จะถักลดเหลือแค่ตัวเชือกล่มนะคะเส้นเดียวนะคะ ตัวปอมๆเราก็ตัดปลายไหมได้เลย สำหรับแถวใหม่นะคะที่เราใช้เส้นเดียวนะคะ อันนี้ยายจ๋าจะถักโดยแทงที่เส้นหน้านะคะแบบนี้นะคะ เส้นเดียวนะคะเราจะเหลือเส้นหลังนะคะไว้ข้างในนะคะ เพื่อถักตรงส่วนของตะข่ายข้างในค่ะ อันนี้นะคะเพื่อนๆดูนะคะฟอนต์ลูปนะคะก็คือให้เพื่อนๆแทงลงที่โซ่เส้นหน้าแบบนี้นะคะ เส้นเดียวไม่งงนะคะโซ่เส้นหน้าแบบนี้นะคะ ก็ถักนี่จะเหลือเส้นหลังแบบนี้นะคะ ซ่อนอยู่ข้างในเดี๋ยวเราจะไว้ใช้เป็นแถวที่เราจะถักตะข่ายค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เมื่อเสร็จแถวนี้แล้ว เราก็เลื่อนห่วงจบแถวได้เลยนะคะ แถวนี้นะคะอย่าลืมนะคะ โซ่เส้นหน้าเส้นเดียว แล้วก็จบแถวได้เลย เสร็จแล้วนะคะแถวต่อไปก็ถักปกตินะคะแทง2เส้นได้เลยตามปกติค่ะแล้วก็สำหรับแถวต่อไปนะคะยายจ๋าจะใส่ห่วงตัวนี้นะคะเขาเรียกห่วงตัวดีเดี๋ยวมีแนะนำไว้ให้นะคะยายจ๋าจะใส่ห่วงตัวดีนะคะเพิ่มความเก๋ให้กับกระเป๋าค่ะเดี๋ยวเราจะถักไปสัก2หลักก่อนนะคะแล้วค่อยใส่ห่วงตัวดีค่ะ เพื่อนๆดูนะคะแล้วก็ขึ้น1โซ่นะคะแล้วก็ซิงเกิลโครเชต์ค่ะแถวนี้เราถัก2หลักได้เลยนะคะแทง
แทงไปที่เต็มโซ่ได้เลยนะคะยายจ๋าถักมาสัก2หลักก่อนนะคะ ทีนี้เราจะมาถักตัวดีค่ะ เพื่อนๆวางแบบนี้นะคะ ขนาดของตัวดีนะคะ อันนี้ เดี๋ยวยายจ๋าวัดให้ดูค่ะยายจ๋าซื้อขนาดนี้มานะคะ ทีนี้ก็มาดูวิธีการถักตัวดีค่ะ ไม่ยากค่ะเพื่อนๆเราก็วางด้านฐานประกบแบบนี้ แล้วเราก็แทงลงไปนะคะคล้องตัวดีไปด้วย แล้วก็แทงไปที่หลักค่ะ เราจะถักไปทั้งหมดอยู่ที่4หลักนะคะสำหรับตัวดีความกว้างเขาอยู่ที่ประมาณ4หลักค่ะเมื่อถักครบ4หลักแล้วนะคะ หลักต่อไปเราก็แทงลงได้เลยนะคะ หลักต่อไปนะคะก็แทงถักแบบปกติต่อไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ถักไปนะคะ อันนี้เพื่อนๆจะต้องคำนวณหลักด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้เขามีความเท่ากันนะคะ อยู่ที่35หลัก แล้วเราถึงจะเริ่มถักตัวดีนะคะ อันนี้เพื่อนๆก็คำนวณหลักนะคะให้เขาเท่ากัน2ข้างนะคะ เมื่อเราถัก2ข้างเสร็จแล้วนะคะ ก็วนมาจบแถวได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตัวดีเราติดเสร็จ2ข้างแบบนี้ลักษณะที่ได้ค่ะ เราจะไว้สำหรับคล้องตัวสายกระเป๋านะคะ2ฝั่งนี้กับ2นี่นะคะด้านหน้าด้านหลังตรงนี้จำนวนหลักเท่ากันนะคะเพื่อนๆคำนวณด้วยนะคะ วิธีการทำให้กระเป๋าเข้าทรงนะคะ เพื่อนๆใช้วิธีแบบที่ยายจ๋าทำนะคะ ต่อไปนะคะเราก็ถักลายซิงเกิลโครเชต์อีกนะคะอีก1แถวค่ะ ให้เพื่อนๆถักมาจนครบนะคะอีก1แถวตรงนี้นะคะก็เลื่อนห่วงจบแถวแต่ยังไม่จบนะคะยายจ๋าจะขอถักนะคะขอถักอีก1แถวนะคะเป็นขอบกระเป๋านะคะยายจ๋าจะถักด้วยการใช้ลายซิงเกิลโครเชต์ค่ะแบบถักย้อนหลังนะคะ backward นะคะพอขึ้น1โซ่เสร็จแล้วแทนที่จะแทงไปทางซ้ายนะคะให้แทงย้อนกลับมาทางขวาค่ะแบบนี้นะคะแล้วก็เกี่ยวถักซิงเกิลโครเชต์แล้วก็แทงย้อนกลับมานะคะเราทำย้อนกลับมาทางขวานะคะอันนี้จะเป็นลายขอบกระเป๋านะคะแถวสุดท้ายค่ะให้เพื่อนๆถักต่อจนจบได้เลยนะคะเมื่อมาถึงหลักสุดท้ายค่ะตรงนี้นะคะหลักสุดท้ายเราก็ให้ตัดปลายไหมได้เลยค่ะต่อไปเราก็ใช้ตัวเข็มสอยนะคะมาช่วยเก็บปลายไหมให้เรียบร้อยค่ะ
ต่อไปค่ะ เมื่อเสร็จส่วนแรกนะคะ ทีนี้จะมาอีกส่วนหนึ่งค่ะ จะเป็นการถักตาข่ายนะคะ ปิดในส่วนของปากกระเป๋านะคะยายจ๋าเลือกใช้เป็นตัวเชือกร่มสีขาวนะคะ เพื่อนๆให้ทำปมไว้แบบนี้นะคะสลิปน็อตเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มตรงจุดไหนก็ได้นะคะ เพื่อนๆที่จำได้ใช่ไหมคะ ที่เรามีเส้นหลังไว้1แถวตรงนี้ เราจะมาถักแถวที่เราเหลือโซ่เส้นหลังไว้นะคะ เราก็แทงลงไปได้เลยค่ะ หลักไหนก็ได้นะคะ หลักที่1นะคะ เราแทงลงไปเสร็จแล้วเราก็ถักซิงเกิลโครเชต์ค่ะ เสร็จแล้วถักโซ่นะคะ เราจะถักโซ่จำนวน5โซ่ค่ะ นับข้ามนะคะ2หลัก1 2ถักหลักที่3ค่ะซิงเกิลโครเชต์เสร็จแล้วก็โซ่5นะคะ แล้วก็ข้าม2หลักซิงเกิลโครเชต์ลงในหลักที่3ค่ะ อันนี้ทำซ้ำนะคะ เราจะถักซ้ำแบบนี้วนไปค่ะ จนจบแถว มาดูหลักสุดท้ายนะคะ วิธีการจบแถวเราจะถักที่2โซ่นะคะ ช่องสุดท้ายนะคะ2โซ่แล้วจะใช้ลายดับเบิลโครเชต์แทงลงในช่องซิงเกิลโครเชต์หลักแรกตรงนี้นะคะ เราจะถักด้วยดับเบิลโครเชต์ค่ะ เพื่อที่เราจะได้มาเริ่มต้นแถวที่2ตรงกลางนะคะ ตรงกลางของโซ่ตรงนี้นะคะ เมื่อจบแล้วนะคะอันนี้1แถว ลักษณะการจบจะเป็นแบบนี้ลงไปในทุกๆแถวนะคะ เวลาจบนะคะ2โซ่แล้วก็ดับเบิลโครเชต์กับหลักที่เราเริ่มต้นนะคะ เราก็ถักแถวที่2ค่ะ ขึ้น5โซ่นะคะ แล้วเราจะซิงเกิลโครเชต์ลงไปในโซ่กลางค่ะ โซ่ที่3นะคะ ลักษณะงานนะคะ ต่อค่ะ5โซ่ แล้วก็ซิงเกิลโครเชต์ในโซ่ที่3ค่ะ ให้เพื่อนๆถักต่อนะคะวนไปแล้วก็หลักสุดท้ายวิธีจบ2โซ่แล้วก็ดับเบิลโครเชต์กับหลักนี้นะคะ จะถักขึ้นไปทั้งหมดอยู่ที่จำนวน10แถวนะคะ เมื่อถักขึ้นมาครบแล้วนะคะยายจ๋าถักมา10แถวนะคะ เราก็เมื่อจบหลักอันนี้เวลาจบหลักสุดท้ายนะคะ เราไม่ต้อง2โซ่แล้วดับเบิลโครเชต์นะคะ เราก็ถักโซ่5ได้เลยค่ะ อันนี้เป็นช่องสุดท้ายของแถวที่10แล้วนะคะเราก็5โซ่ได้เลยค่ะ แล้วก็ไปสลิปสติชกับหลักเริ่มต้นได้เลยนะคะตรงนี้ แล้วเพื่อนๆตัดปลายไหมนะคะ ทีนี้ก็เก็บปลายไหมนะคะ ใช้เข็มสอยนะคะ มาช่วยเก็บให้เนียนนะคะ ให้สวยงามค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็ไม่ยากแล้วนะคะ อันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ในส่วนของตัวตาข่ายไว้สำหรับปิด
ปากกระเป๋านะคะเพื่อนๆค่อยๆเก็บไปนะคะสำหรับตรงนี้เราพยายามเก็บให้เนียนนะคะแล้วก็ทำให้แน่นหนานะคะไม่งั้นเดี๋ยวเขาเอาปลายตัวปลายไหมเขาจะหลุดได้นะคะถ้าเพื่อนๆรับชมมาถึงตรงนี้แล้วนะคะชื่นชอบนะคะในผลงานนะคะของยายจ๋านะคะอย่าลืมส่งกำลังใจมาให้ด้วยนะเสร็จแล้วเราก็ตัดได้เลยค่ะตรงปลายไหมตรงนี้นะคะยายจ๋าจะใช้วิธีการใช้ไฟแช็กนะคะมาลนนะคะเดี๋ยวลนให้ดูค่ะเผื่อมือใหม่นะคะไม่รู้จะทำยังไงนะคะอันนี้นะคะแล้วเราก็กดเขาลงไปให้แนบกับชิ้นงานนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะในส่วนของตาข่ายปิดตัวปากกระเป๋านะคะต่อไปให้เพื่อนถักโซ่นะคะเดี๋ยวจ๋าจะถักโซ่อยู่ที่2เส้นนะคะมาเป็นตัวรูดปากกระเป๋านะคะมาเป็นตัวรูดตัวตาข่ายนะคะความยาวของโซ่นะคะเพื่อนๆถักไปแล้วก็ลองวัดดูค่ะลองพับทบแล้ววัดดูนะคะว่าความยาวที่เราจะใส่เข้าไปในช่องตาข่ายนะคะแล้วรูดนะคะถักให้เหลือปลายแล้วรูดแล้วเหลือปลายนะคะเราลองดูค่ะถักเกินไว้นะคะยาวเกินไปไม่เป็นไรนะคะเราสามารถตัดทิ้งแล้วก็ล็อกใหม่ได้นะคะอันนี้เพื่อนๆก็ถักเผื่อไว้นิดนึงก็ได้นะคะอย่าถักสั้นไปยายจ๋าจะมีตัวลูกปัดไม้นะคะอันนี้มาเพิ่มความเก๋เข้าไปอีกนะคะให้กระเป๋าเรานะคะโดยการที่จะมาใส่ตรงปลายเชือกนะคะมาดูนะคะยายจ๋าจะใช้วิธีเดี๋ยวทำให้ดูเส้นหนึ่งนะคะวิธีการใส่สายรูดนะคะถ้าเพื่อนๆที่เก่งอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหานะคะอันนี้ยายจ๋าเพิ่มรายละเอียดให้นิดนึงนะคะยายจ๋าใส่แถวที่5นะคะสำหรับมือใหม่ค่ะด้านข้างตรงนี้นะคะเราก็สลับขึ้นสลับลงนะคะวนไปนะคะให้รอบนะคะให้กลับไปที่อีกฝั่งหนึ่งนะคะแต่ที่เราเริ่มต้นค่ะ เมื่อเสร็จเส้นหนึ่งแล้วนะคะเราก็มาใส่อีกเส้นหนึ่งค่ะอีกเส้นหนึ่งเราก็จะใส่ในเริ่มต้นที่ฝั่งตรงข้ามกันนะคะเพื่อนๆไม่งงนะคะอันนี้เราก็ใส่ในช่องเดียวกันนะคะในแถวเดียวกันนะคะแถวที่5แต่เราเริ่มที่ด้านตรงข้ามกันนะคะเหมือนเดิมค่ะก็สลับขึ้นสลับลงนะคะจนวนไปจนถึงจุดเริ่มต้นเขาเมื่อเราได้2ฝั่งแบบนี้เวลารูดค่ะเพื่อนๆเราก็จัดการรูดแบบนี้นะคะเขาก็จะปิดพอดีค่ะเขาก็จะเป็นระบายแบบนี้นะคะเหมือนเป็นระบายค่ะเสร็จแล้วมาทำในส่วนของต่อไปเราก็จะมาทำในส่วนของตัวปลายเส้นโซ่นะคะเดี๋ยวจ๋าก็จะใส่ตัวลูกปัดนะคะอันนี้เดี๋ยวมาทำในส่วนของปลายโซ่นะคะเดี๋ยวยายจ๋าทำให้ดูเส้นหนึ่งนะคะถ้ามันยาวไปนะคะเพื่อนๆตัดได้เลยนะคะอันนี้เพื่อนๆตัดให้สั้นลงนะคะแล้วก็ล็อกใหม่นะคะยายจ๋าตัดแล้วนะคะต่อไปก็ใส่ลูกปัดไม้นะคะอันนี้แล้วแต่ความชอบเลยค่ะจะเป็นลูกปัดแบบไหนนะคะหรือจะไม่ใส่เลยจะถักเป็นดอกไม้มาติดหรือจะเป็นถักเป็นก้อนกลมๆนะคะปลายเส้นโซ่อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆได้เลยค่ะแต่ถ้าสนใจในลูกปัดไม้อันนี้เดี๋ยวยายจ๋าก็จะมีแนะนำไว้ให้เหมือนกันนะคะสำหรับร้านที่ยายจ๋าสั่งซื้อนะคะ
ยายจ๋าจะใส่อยู่ที่3อันนะคะ สลับสีกันแล้วก็เราก็ผูกตรงปลายนะคะ อันนี้เพื่อเป็นการล็อกไม่ให้เขาหลุด ง่ายๆค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วเราก็ตัดปลายใหม่ได้เลยค่ะ แล้วก็ใช้ไฟแช็กลนนะคะ ยายจ๋าทำให้ดู1เส้นนะคะ ที่เหลือเพื่อนๆก็ทำต่อได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้ามันยาวไปเพื่อนๆก็ตัดได้เลยนะคะ อันนี้ตัดทิ้งได้ เราให้สั้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ที่เหลือในส่วนของสายกระเป๋าค่ะยายจ๋าถักเป็นลายนี้นะคะสำหรับสายกระเป๋ายายจ๋าทำคลิปแยกให้เพื่อนๆอีก1คลิปนะคะ เพื่อให้ง่ายเวลาหานะคะ ลายถักนี้ไม่ยากค่ะ เป็นลายทึบง่ายๆนะคะยายจ๋าใช้ตัวคอมคอไอ้ตัวตะขออันนี้นะคะ มาช่วยเสริมเพื่อให้เกี่ยวนะคะ เพิ่มความเก๋ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ กระเป๋าทรงถังน่ารักๆค่ะยายจ๋าฝากไว้อีก1คลิปนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะถูกใจกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ เป็นตัวสายกระเป๋านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ส่งกำลังใจมาให้ด้วยนะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการถักโครเชต์นะคะ สวัสดีค่ะ